ในการทำ pseudo void batch fitting เราจะต้องเตรียมโฟลเดอร์ที่ได้ทำ data pre-processing เรียบร้อยแล้วนะครับทำเรียบร้อยแล้วในแต่ละโฟลเดอร์ก็จะมีไฟล์ Excel ที่เป็น output ไฟล์นะครับอย่างเช่นไฟล์นี้ชื่อ sample แล้วก็ .xls เราก็จะต้องเตรียมแบบนี้ไว้ทุกๆโฟลเดอร์โดยมี1โฟลเดอร์ที่เราได้ทำการทำฟิตแบบแมนนวลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ pseudo void fitting มี result แล้วมีส่วนที่เป็น background กราฟสีเขียวนะครับส่วนที่เป็น amorphous แล้วก็ส่วนที่เป็นผลึกแยกกันเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการฟิตแบบแมนนวลนี้สามารถดูได้ในคลิปที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะมีไฟล์ที่เป็น fit result.xls นะครับเป็น Excel ไฟล์ซึ่งจะมีพารามิเตอร์ที่ได้จากการฟิตในครั้งนี้ซึ่งเราจะใช้พารามิเตอร์พวกนี้เป็น initial parameter สำหรับ sample ถัดๆไปในการทำ batch fitting จะเริ่มจากเข้าไปที่โปรแกรม Saxit นะครับเวอร์ชัน 4.48 เป็นต้นไปครับไปที่ fitting แล้วก็ไปที่ peak pseudo void แล้วก็ไปที่ batch fitting นะครับเราจะเริ่มจากการ generate list file นะครับโดยเลือก parent folder ที่ต้องการในที่นี้ก็คือโฟลเดอร์ที่มีไฟล์มี sub folder ย่อยๆพวกนี้บรรจุอยู่นะครับผมก็ copy โฟลเดอร์ตรงนี้ไว้นะครับเอามาวางไว้ที่นี่อันนี้ในแต่ละโฟลเดอร์เนี่ยก็จะมี Excel ไฟล์หลาย2ไฟล์นะครับก็คือ output Excel ไฟล์แล้วก็ measurement parameter ไฟล์ครับสิ่งที่เราต้องการเอามาใช้จริงๆก็คือ output Excel ไฟล์ตรงนี้ครับชื่อมันจะไม่เหมือนกันอันนี้มันจะขึ้นต้นด้วยตัวเลขนะครับอันนี้เป็นขึ้นต้นด้วยตัวหนังสือนะครับเราก็จะกำหนดไฟล์ name prefix ครับซึ่งเป็นตัวเลข2020นะครับในกรณีนี้ผมก็กำหนดไปแล้วก็สั่ง run นะครับพอสั่ง run เสร็จแล้วก็จะได้ output เป็นไฟล์ listing.txt ออกมานะครับอยู่ที่ parent folder ตรงนี้ในนี้นะครับก็จะมีเฉพาะไฟล์ Excel ที่เป็นขึ้นต้นด้วย2020นะครับมีทั้งหมด6บรรทัดก็คือ6ไฟล์ที่เราจะใช้เป็นตัวอย่างนี้เราสามารถลบบางไฟล์ที่ไม่ต้องการออกได้นะครับลบบางบรรทัดออกไปหรือว่าเพิ่มบางบรรทัดเข้ามาได้ในขั้นตอนนี้เมื่อพร้อมแล้วนะครับเราไปขั้นตอนที่2นะครับโหลด list file แล้วก็โหลดไฟล์ listing ที่เรา generate เอาไว้เมื่อสักครู่นะครับโปรแกรมจะแจ้งว่ามี sample อยู่6ตัวลำดับต่อไปนะครับ batch processing เราก็จะไป browse เลือก initial fitting parameter ซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์แรกนะครับที่เราได้ทำ manual fit เอาไว้นะครับก็เป็นไฟล์ fit result.xls นี้ก็ open ขึ้นมานะครับตรงนี้เป็น worksheet ที่เราต้องการนำมาใช้งานนะครับทำ fitting ที่ worksheet ไหนนะครับซึ่งปกติก็จะเป็น worksheet นี้นะครับที่เป็น default parameter เอาไว้ถ้าเราต้องการใช้ worksheet อื่นเราก็สามารถพิมพ์ชื่อ worksheet เข้าไปได้นะครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็สามารถคลิก run ได้เลยนะครับโปรแกรมก็จะค่อยๆ fit ไปนะครับโดยใช้ initial parameter ที่เรากำหนดไว้นะครับเราก็จะมีสถานะบอกไว้ตรงนี้เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็จะขึ้นว่าไฟล์ที่จำนวนไฟล์นะครับทับจำนวนเดียวกันนะครับแล้วก็ saving finish นะครับถ้าเกิดเราเข้าไปดูในโฟลเดอร์ต่างๆของเรานะก็จะทำการฟิตเสร็จหมดแล้วโดยจะมีไฟล์ที่เป็น .png นะครับเป็นไฟล์รูปภาพเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับเพื่อดูคร่าวๆว่าผลการฟิตเป็นอย่างไรนะครับดูกราฟส่วนที่เป็นผลึกส่วนที่เป็นแบ็กกราวด์ส่วนที่เป็น amorphous นะครับแล้วก็ค่า crystallinity ที่คำนวณได้นะครับเป็นเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถดูได้คร่าวๆตัดสินใจได้จากตรงนี้ว่าการฟิตนั้นถูกต้องมีปัญหาอะไรต้องฟิตใหม่หรือเปล่านะครับ
แล้วก็จะมี Excel ไฟล์นะครับที่เป็นชื่อไฟล์แล้วก็ขีด fit.xls นี้นะครับก็เราสามารถเข้าไปดูค่าพารามิเตอร์ต่างๆได้นะครับ fit parameter ที่ worksheet fit parameter นะครับด้านล่างสุดก็จะเป็นpercent crispinity นะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับส่วนพารามิเตอร์ต่างๆก็อยู่บริเวณนี้นะครับ A1 eta 1 B1 tau 1พวกนี้ก็จะอยู่แถวนี้ทั้งหมดนะครับถ้าต้องการใช้งานก็นำออกไปใช้ได้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการทำ pseudo void batch fitting ครับ